คนวัย60คือจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะในวัยเด็กเราใช้ชีวิตไปกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ในวัยหนุ่มสาวเราไขว่คว้าความฝันวิ่งตามเป้าหมายในวัยทำงานเราทุ่มเททุกอย่างเพื่อครอบครัวอาชีพและความมั่นคงแต่เมื่ออายุ60มาถึงหลายคนกลับเริ่มตั้งคำถามว่าแล้วจากนี้ฉันควรใช้ชีวิตไปเพื่ออะไรภาพจำของสังคมมักวาดภาพวัย60ว่าเป็นวัยเกษียณวัยที่คนควรถอยออกจากสังคมพักผ่อนอยู่บ้านรอวันที่ร่างกายจะอ่อนแรงลงไปทุกวันแต่แท้จริงแล้ววัย60ไม่ใช่การสิ้นสุดแต่มันคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งของชีวิตเพราะในขณะที่วัยหนุ่มสาวเต็มไปด้วยการดิ้นรนและความฝันส่วนคนวัย60กลับเป็นช่วงเวลาที่หัวใจของเราสงบมากพอที่จะมองเห็นคุณค่าของปัจจุบันได้อย่างแท้จริงวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็นอีกต่อไปวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องรีบวิ่งหรือแข่งขันกับใครคุณเพียงแค่ต้องอยู่กับตัวเองอย่างเข้าใจและใช้ทุกวันอย่างมีความหมายบางคนอาจรู้สึกว่าตนเองหมดคุณค่าเมื่อไม่ได้ทำงานแล้วบางคนรู้สึกว่าชีวิตเหลือแค่การรอว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแต่ความจริงคือทุกวินาทีที่คุณหายใจอยู่ยังเป็นเวลาที่คุณเลือกได้ว่าจะให้ค่ากับมันแค่ไหนชีวิตในวัย60บวกไม่ใช่การนับถอยหลังแต่มันคือช่วงเวลาที่เราสามารถเลือกใช้ทุกวันอย่างมีคุณค่าทั้งกับตัวเองกับครอบครัวและกับโลกใบนี้นี่คือช่วงเวลาที่เราสามารถให้สิ่งที่ดีที่สุดของตัวเองโดยไม่ต้องเร่งรีบอีกต่อไปสามารถรักได้อย่างไม่กลัวผิดพลาดเพราะผ่านบทเรียนมามากพอแล้วสามารถอยู่เงียบๆได้อย่างเป็นสุขเพราะไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วและที่สำคัญเราสามารถให้คุณค่ากับชีวิตไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันพิเศษเพราะเราเริ่มรู้แล้วว่าไม่มีวันไหนที่เป็นแค่วันหนึ่งดังนั้นหากคุณอายุ60แล้วหรือกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยนี้จงอย่ามองมันเป็นเส้นปลายทางของชีวิตแต่มองมันเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงเพราะทุกวันยังเต็มไปด้วยความหมายเสมอ 1. ตื่นเช้าอย่างมีเป้าหมายอายุ60ไม่ใช่เวลานอนรอวันหมดแรงแต่คือตอนที่ใจเริ่มสงบและรู้แล้วว่าเราตื่นขึ้นมาทำอะไรเช้าวันหนึ่งที่อากาศดีลมเย็นพัดเบาๆผ่านหน้าต่างไม้เก่าเสียงนกร้องจิบจิบจากต้นมะม่วงหน้าบ้านทำให้คุณลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆโดยที่คุณไม่ได้รีบไม่ต้องไปทำงานไม่ต้องกลัวรถติดหรือรีบเตรียมอาหารเช้าให้ลูกหลานคุณแค่ได้ตื่นและนั่นคือสิ่งล้ำค่าการตื่นเช้าในวัย60จึงไม่ใช่เพียงการเริ่มต้นวันใหม่เท่านั้นแต่มันคือช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงได้ถามตัวเองว่าวันนี้เราอยากใช้เวลาไปกับอะไรเพราะในที่สุดเราไม่ได้ถูกบังคับด้วยหน้าที่หรือตารางชีวิตเหมือนแต่ก่อนอีกแล้วทำสิ่งเล็กๆที่รักลองสังเกตสิ่งเล็กๆที่ทำให้คุณรู้สึกสงบในยามเช้าเช่นชงกาแฟหรือชาฝรั่งแก้วโปรดแล้วนั่งจิบเงียบๆที่ระเบียงรดน้ำต้นไม้หน้าบ้านดูเขาเติบโตวันละนิดเหมือนใจเราที่ค่อยๆกลับมาสดใสเปิดเพลงเก่าที่เคยฟังตอนหนุ่มสาวแล้วปล่อยให้ความทรงจำค่อยๆพาใจล่องไปเดินเล่นรอบบ้านดูฟ้าดูใบไม้ฟังเสียงนกไม่มีอะไรต้องเร่งไม่มีอะไรต้องรีบสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไร้สาระแต่เป็นการดูแลใจของเราทุกเช้าเพราะคนวัย60ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกแล้วแค่ใจเราอิ่มวันก็สุขวางแผนวันละ1อย่าง
ทุกเช้าลองตั้งเป้าหมายง่ายๆสักอย่าง เช่น วันนี้จะโทรหาเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยนาน วันนี้จะลองทำกับข้าวเมนูใหม่ให้หลานกิน วันนี้จะไปห้องสมุดใกล้บ้านแล้วยืมหนังสืออ่านเล่น วันนี้จะลองเขียนเรื่องราวชีวิตเก่าๆลงสมุด เป้าหมายไม่ต้องยิ่งใหญ่ แต่อย่าใช้ชีวิตล่องลอย เพราะแม้แต่เรือที่อยู่ในท่าน้ำเฉยๆก็ยังมีเชือกผูกไว้ไม่ให้หลุด ตัวอย่างแรงบันดาลใจ ลุงชัยวัย68 หลังเกษียณ ลุงชัยเคยรู้สึกว่างเปล่า ไม่มีอะไรทำ แต่วันหนึ่งเขาเริ่มต้นเช้าด้วยการรดน้ำต้นไม้ จากต้นเดียวกลายเป็น10 ต้น เขาจดชื่อพันธุ์ไม้ เขียนบันทึกว่าต้นไหนชอบแดดต้นไหนชอบร่ม สุดท้ายกลายเป็นงานอดิเรกที่ทำให้เขามีความสุขทุกเช้า และสิ่งที่น่ารักคือหลานๆของลุงชัยก็เริ่มรดน้ำด้วย กลายเป็นเช้าแห่งความสุขของทั้งบ้าน การตื่นเช้าอย่างมีเป้าหมายในวัย60 บวกไม่ได้หมายถึงการเริ่มต้นวันด้วยงานหนักหรือหน้าที่มากมายอีกต่อไป แต่มันคือช่วงเวลาส่วนตัวที่เราสามารถกำหนดทิศทางชีวิตแต่ละวันได้เองด้วยความเรียบง่ายความสุขและความตั้งใจเล็กๆเพราะทุกเช้าที่ตื่นคือโอกาสที่เราจะรักชีวิตตัวเองมากขึ้นอีก1 วัน 2. รู้จักคุณค่าของตัวเองอีกครั้งบางครั้งเราไม่ได้ต้องการให้คนอื่นเห็นคุณค่าของเราแค่ต้องมองตัวเองด้วยตาใหม่อีกครั้ง 1. จากอดีตสู่ปัจจุบันฉันไม่ได้หายไปไหนหลายคนเมื่อเข้าสู่วัยเกษียณอาจรู้สึกเหมือนตนเองไม่มีบทบาทในสังคมอีกต่อไปไม่ต้องตอกบัตรไม่ต้องมีคนเรียกประชุมไม่ได้เป็นหัวหน้าใครอีกแล้วและบางครั้งก็ไม่มีใครถามความคิดเห็นเหมือนเมื่อก่อนความรู้สึกหายไปจากจุดสำคัญนี้อาจทำให้หลายคนรู้สึกว่าฉันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วแต่แท้จริงแล้วคุณไม่ได้หายไปไหนเลยแค่เปลี่ยนบทบาทจากคนทำงานมาเป็นคนให้แสงเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่ลับขอบฟ้ามันไม่ได้หมดแสงแต่มันแค่เปลี่ยนที่ส่องคุณค่าของคนวัย60 บวกไม่ได้อยู่ที่งานที่ทำอยู่แต่อยู่ที่คุณค่าที่เราเคยเป็นและยังเป็นอยู่เสมอ 2. คนวัย60คือสมบัติที่มีชีวิตคิดดูสิคะโลกใบนี้ขับเคลื่อนด้วยประสบการณ์แต่ประสบการณ์ไม่สามารถซื้อได้จากร้านค้าหรือเรียนได้จากคอร์สออนไลน์ประสบการณ์ต้องใช้ชีวิตแลกมาและคนที่มีประสบการณ์มากที่สุดคือใครใช่ค่าคนวัย60ขึ้นไปคุณรู้จักโลกก่อนอินเทอร์เน็ตรู้จักการพิมพ์ดีดกลิ่นหมึกจากหนังสือพิมพ์รู้จักความอดทนในยุคที่ชีวิตไม่ได้สะดวกเหมือนทุกวันนี้คุณเคยผ่านการเปลี่ยนแปลงหลายยุครู้จักทั้งความสุขและความสูญเสียในแบบที่คนรุ่นใหม่ยังไม่เคยแตะประสบการณ์พวกนี้มีค่ามากกว่าทองคำใครสักคนกำลังรอฟังเรื่องเล่าของคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นหลานลูกหรือแม้แต่โลกออนไลน์ 3. บทใหม่ของชีวิตคือบทที่คุณเขียนเองตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกแล้วคุณไม่ต้องแข่งกับใครไม่ต้องปีนบันไดตำแหน่งอีกต่อไปคุณสามารถเลือกเขียนบทชีวิตในแบบของคุณเองบางคนเริ่มวาดรูปบางคนเรียนร้องเพลงบางคนเขียนหนังสือบางคนสอนคนรุ่นใหม่ฟรีๆที่สวนสาธารณะสิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กแต่ลึกๆแล้วคือการแสดงตัวตนที่แท้จริงโดยไม่ต้องใช้ตำแหน่งไม่ต้องใช้เงินเยอะแต่ใช้ใจที่ยังไม่หยุดเต้นเพื่อโลก 4. ความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่ามันคือภาพลวงตามีชายคนหนึ่งอายุ67 ปีเคยเป็นหัวหน้าวิศวกรระดับประเทศพอเกษียณก็รู้สึกเหมือนกลายเป็นแค่คนเฝ้าบ้านเขาเริ่มซึมเศร้าไม่อยากทำอะไรเลยจนกระทั่งวันหนึ่งหลานชายวัย10 ขวบเอางานเกี่ยวกับบ้านมาถามตาบ้านทำไมต้องมีหลังคาเอียงล่ะชายคนนั้นอธิบายอย่างละเอียดแล้วหลานชายพูดว่าตาเก่งจังเลยหนูอยากรู้เรื่องบ้านแบบตาคืนนั้นเขานอนไม่หลับแต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความเครียดแต่เพราะหัวใจกลับมามีไฟอีกครั้ง 5. หยุดมองตัวเองด้วยแว่นตาคนอื่นหลายครั้งที่เรามองคุณค่าของตัวเอง
ผ่านคำพูดของคนอื่นหรือผ่านบทบาทเดิมๆที่เคยมีแต่คุณค่าแท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเห็นหรือไม่เห็นแต่อยู่ที่เรารู้สึกภาคภูมิใจกับสิ่งที่เราเป็นถามตัวเองตรงๆว่าวันนี้ฉันได้ยิ้มให้ตัวเองแล้วหรือยังวันนี้ฉันได้แบ่งปันความรู้หรือเรื่องดีๆให้ใครหรือยังวันนี้ฉันได้ทำสิ่งดีๆแม้เพียงเล็กน้อยหรือยังถ้าคำตอบคือใช่นั่นแปลว่าคุณยังมีคุณค่ากว่าหลายล้านคนที่ยังไม่เข้าใจชีวิตตัวเองอย่ามองว่าตัวเองเป็นคนที่หมดบทบาทเพราะคุณไม่ได้ถูกลดค่าคุณแค่กำลังอยู่ในบทบาทใหม่ที่มีคุณค่ามากกว่าเดิมอายุ60ขึ้นไปไม่ใช่เวลาทบทวนอดีตเพียงอย่างเดียวแต่คือเวลาที่ดีที่สุดในการกลับมารักตัวเองด้วยสายตาใหม่และเมื่อคุณรู้คุณค่าของตัวเองโลกทั้งใบก็จะเริ่มเห็นคุณค่าของคุณเช่นกัน 3. ครอบครัวคือของขวัญในวัย60ปีขึ้นไปหลายคนอาจเคยเป็นหัวหน้าครอบครัวผู้เลี้ยงดูพ่อแม่ที่ทำงานหนักเพื่อส่งลูกให้เรียนจบหรือผู้ที่เคยเสียสละเวลาทั้งชีวิตให้กับงานเพื่อหวังว่าวันหนึ่งจะได้อยู่กับคนที่รักอย่างเต็มที่วันนี้วันนั้นมาถึงแล้วเมื่อวัยเกษียณเปิดโอกาสให้เราได้อยู่บ้านได้ใช้เวลากับครอบครัวสิ่งที่ควรเปลี่ยนไปไม่ใช่แค่บทบาททางกายภาพแต่คือมุมมองใหม่ต่อครอบครัวและตัวเราเองในบ้านหลังเดิมนี้เราไม่ต้องเป็นผู้ให้เสมอไปในอดีตเราอาจเป็นคนที่ทำทุกอย่างในบ้านทำกับข้าวซ่อมของดูแลหลานแบกรับทุกความเหนื่อยไว้คนเดียวโดยไม่รู้ว่าการทำมากไปบางครั้งก็บดบังพื้นที่ของคนอื่นวันนี้เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ความรักด้วยการทำทุกอย่างเหมือนเดิมการหยุดพักบ้างให้ลูกหลานได้ดูแลเรากลับกลายเป็นของขวัญที่เขาอยากตอบแทนการเปิดโอกาสให้คนในครอบครัวได้เป็นผู้ให้บ้างคือสิ่งที่งดงามไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอแต่เพราะเราเข้าใจว่าการให้ที่ดีที่สุดคือการเปิดใจรับด้วยความรักเราไม่ใช่ภาระแต่คือแรงใจหลายคนกลัวว่าตัวเองจะเป็นภาระเมื่อต้องอยู่บ้านตลอดเวลาหรือเมื่อสุขภาพเริ่มมีปัญหาแต่รู้ไหมว่าแค่เราอยู่ตรงนั้นเฝ้าดูหลานเล่นยิ้มให้ลูกที่กลับมาจากงานฟังปัญหาเล็กๆของเขาอย่างตั้งใจเพียงเท่านี้เราก็เป็นศูนย์รวมของความสบายใจในบ้านโดยไม่ต้องทำอะไรเลยลูกหลานบางคนอาจไม่ได้ต้องการคำแนะนำเก่งๆหรือเงินทองจากเราอีกแล้วแต่อยากแค่มีคนสักคนที่รับฟังโดยไม่ตัดสินและนั่นแหละคือสิ่งที่เราให้ได้ดีที่สุดในวัยนี้เล่าเรื่องเก่าให้คนรุ่นใหม่ฟังวัย60บวกมีเรื่องเล่ามากมายที่โลกยุคนี้ไม่มีอีกแล้วเรื่องสงกรานต์ที่ต้องรอปีละครั้งถึงจะได้เล่นน้ำการเขียนจดหมายด้วยลายมือหรือการฟังเพลงจากเทปคลาสเซ็ตการเล่าเรื่องชีวิตในอดีตให้ลูกหลานฟังไม่ใช่แค่ความบันเทิงแต่คือการส่งต่อคุณค่าและรากเหง้าของครอบครัวให้ยังคงอยู่อย่าประเมินค่าความทรงจำของตัวเองต่ำเกินไปเพราะสำหรับใครบางคนมันคือขุมสมบัติล้ำค่าคุณอาจลองเริ่มเขียนบันทึกเล่าเรื่องวัยเด็กหรือบอกเล่าช่วงชีวิตที่ผ่านมาผ่านคลิปเสียงหรือภาพถ่ายนี่คือสิ่งที่วันหนึ่งลูกหลานจะย้อนกลับมาฟังด้วยน้ำตาและรอยยิ้มรักแบบที่ไม่ต้องเป็นผู้ควบคุมสิ่งหนึ่งที่มักเกิดขึ้นเมื่อเรารักใครมากคืออยากให้เขาทำตามเราเพื่อจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดแต่เมื่อลูกโตหลานเริ่มโตสิ่งที่พวกเขาต้องการคือพื้นที่ทดลองชีวิตด้วยตัวเองความรักในวัย60บวกจึงไม่ใช่การปกป้องแต่คือการวางมือด้วยใจอุ่นเราสามารถรักลูกหลานได้โดยไม่ต้องควบคุมเขาเหมือนต้นไม้ที่เติบโตดีเมื่อมีร่มเงาแต่ไม่ถูกบังคับให้โค้งงอกิจกรรมง่ายๆที่เชื่อมใจในบ้านทำกับข้าวด้วยกันแม้คนละรุ่นแต่ความหอมของอาหารเชื่อมใจได้ทุกวัยร้องเพลงเก่าพร้อมกันในบ่ายวันอาทิตย์หรือเปิดเพลงให้หลานฟังแล้วอธิบายว่าเพลงนี้ดังตอนไหนทำอัลบั้มภาพครอบครัวร่วมกันแล้วเล่าเรื่องเบื้องหลังภาพเหล่านั้นปลูกต้นไม้ประจำบ้านและให้หลานช่วยตั้งชื่อมันครอบครัวไม่ใช่เพียงคนที่เราอยู่ด้วยในบ้านเดียวกันแต่คือของขวัญที่ชีวิตส่งมาให้เราทุกวันเมื่อเราเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีให้ความรักและยอมวางบทบาทเดิมๆที่เคยชินเราจะเห็นว่าบ้านหลังเดิมก็อบอุ่นได้ยิ่งกว่าเดิมและเรา
ก็มีค่ามากขึ้นในทุกวันของคนที่เรารัก 4. ทำสิ่งดีๆให้โลกใบนี้เมื่อเราอายุ60สิ่งที่มีค่ามากที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เราครอบครองแต่คือสิ่งดีๆที่เราได้ฝากไว้ให้คนอื่นเมื่อคนเรามาถึงช่วงวัยที่ไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องแข่งขันกับใครอีกต่อไปเราจะเริ่มหันมาถามตัวเองว่าชีวิตเราสร้างประโยชน์อะไรให้โลกบ้างไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้1 ต้นยิ้มให้เด็กคนหนึ่งหรือแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตให้คนรุ่นหลังสิ่งเล็กๆเหล่านี้แหละที่ทำให้ชีวิตเรามีความหมายมากยิ่งขึ้น 4.1 เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เราทำได้ในทุกวันคุณไม่จำเป็นต้องเป็นฮีโร่หรือเป็นนักกิจกรรมสังคมชื่อดังถึงจะทำให้โลกนี้ดีขึ้นแค่คุณคิดดีพูดดีและทำดีกับคนรอบตัวโลกก็เริ่มเปลี่ยนแปลงได้แล้วตัวอย่างกิจกรรมง่ายๆที่เปลี่ยนโลกได้จากบ้านชวนหลานเก็บขยะรอบหมู่บ้านเพื่อสอนว่าความสะอาดคือความรับผิดชอบแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ผักให้เพื่อนบ้านแล้วชวนกันปลูกผักสวนครัวเย็บถุงผ้าจากเสื้อผ้าเก่าไว้แจกที่ตลาดสดเพื่อรณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติกเขียนข้อความให้กำลังใจติดหน้าบ้านเช่นสู้ไปด้วยกันนะหรือวันนี้ก็ยังเป็นวันที่ดี 4.2 แบ่งปันประสบการณ์ชีวิตที่มีค่าวัย60บวกคือขุมสมบัติของเรื่องเล่าความรู้และบทเรียนชีวิตคุณผ่านยุคเทปคาสเซ็ตจดหมายกระดาษเหตุการณ์ประวัติศาสตร์และการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งในโลกใบนี้ซึ่งคนรุ่นใหม่อาจไม่เคยรู้จักเลยการถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ออกมาคือการทำคุณประโยชน์ให้อนาคตไม่แพ้การบริจาคเงินหรือของตัวอย่างสิ่งที่คุณแบ่งปันได้สอนเด็กรุ่นใหม่วิธีใช้ชีวิตอย่างอดทนผ่านเรื่องราวที่คุณเคยล้มและลุกเขียนบันทึกความทรงจำหรือโพสต์ประสบการณ์บนโซเชียลเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้จากสิ่งที่คุณเจอพูดคุยกับวัยรุ่นแบบไม่ตัดสินแค่รับฟังเขาอย่างจริงใจก็ช่วยเขาได้มากกว่าที่คิด 4.3 ร่วมทำสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ร่วมกับชุมชนหลายพื้นที่มีการรวมกลุ่มของผู้สูงวัยในการทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวมซึ่งนอกจากจะทำให้คุณได้ออกไปพบปะเพื่อนใหม่ยังทำให้คุณรู้ว่าเรายังมีพลังยังเป็นประโยชน์ต่อสังคมกิจกรรมที่น่าสนใจเช่นร่วมอาสาสมัครที่วัดโรงพยาบาลหรือมูลนิธิต่างๆเป็นครูสอนพิเศษฟรีให้เด็กยากไร้ในชุมชนเช่นวิชาคณิตศาสตร์ภาษาไทยหรือศิลปะทำอาหารแจกคนเร่ร่อนหรือร่วมโครงการตู้ปันสุขตั้งกลุ่มเล่าเรื่องดีๆให้เด็กๆฟังในห้องสมุดประจำหมู่บ้าน 4.4 ให้ความดีเป็นร่องรอยที่คุณฝากไว้วันหนึ่งเราทุกคนก็ต้องจากโลกนี้ไปไม่มีใครอยู่ได้ตลอดกาลแต่สิ่งที่ยังอยู่คือรอยยิ้มของคนที่เคยได้รับน้ำใจจากเราเสียงหัวเราะของเด็กที่เคยได้ยินเรื่องราวจากปากเราหรือแม้แต่ต้นไม้ต้นเล็กๆที่เราปลูกไว้ข้างบ้านอย่ามองว่าเราแก่เกินไปจะเปลี่ยนโลกเพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ก็เริ่มจากน้ำใจของใครคนหนึ่งที่มีแค่เวลาและหัวใจที่ยังรักโลกใบนี้อยู่ทุกความดีที่คุณทำแม้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวันคือของขวัญให้โลกนี้เมื่อคุณรู้ว่าตัวเองยังมีคุณค่ายังสร้างสิ่งดีๆได้ชีวิตในวัย60ก็จะไม่ใช่แค่การนับถอยหลังแต่มันจะกลายเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการให้ 5. ให้รางวัลตัวเองอย่างสมควรชีวิตคือของขวัญและทุกวันคือโอกาสที่จะเปิดมันด้วยมือของเราเองเมื่อผ่านมาถึงวัย60เรามักถูกปลูกฝังให้เป็นผู้ให้มาโดยตลอดให้เวลากับงานให้ใจแก่ครอบครัวให้แรงแก่ลูกหลานแต่หลายครั้งเราลืมสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือการให้กับตัวเองการให้รางวัลตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่มันคือการเติมเต็มความสุขจากภายในมันคือการบอกกับตัวเองว่าฉันเหนื่อยมาเยอะแล้วถึงเวลาที่ฉันจะได้ยิ้มอย่างเต็มที่สักทีลองนึกถึงสิ่งที่เคยอยากทำแต่เก็บไว้เพราะยุ่งกับภาระหน้าที่ลองถามใจตัวเองว่าตอนนี้ถ้าไม่มีใครรั้งไว้ฉันอยากทำอะไรที่สุด 1. เที่ยวที่อยากไปไม่ต้องรอใครไม่จำเป็นต้องไปไกลหรือลงทุนมาก
แค่เดินเล่นริมแม่น้ำในเช้าวันธรรมดาไปคาเฟ่เล็กๆที่ชอบหรือทัวร์วัดวารามที่ไม่เคยไปการเดินทางในวัยนี้ไม่ใช่เพื่อถ่ายรูปโชว์แต่เพื่อถ่ายภาพความสุขลงในใจเราเองถ้าใจคุณเคยฝันอยากขึ้นรถไฟไปเชียงใหม่หรือไปดูทะเลใต้สักครั้งก็จงแพ็คกระเป๋าแล้วไปเถอะเพราะรอเมื่อไหร่อาจไม่มีวันนั้นอีกเลย 2. ซื้อของที่เคยห้ามตัวเองมาตลอดบางคนเคยชอบเครื่องเล่นแผ่นเสียงชอบกระเป๋าหนังแท้ชอบหมอนดีๆที่หลับแล้วไม่ปวดคอแต่ก็ไม่เคยซื้อเพราะกลัวเปลืองหรือลูกหลานต้องใช้เงินมากกว่าวันนี้ถ้าเงินในกระเป๋าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนจงให้รางวัลตัวเองอย่างสมควรเพราะคุณค่าของของขวัญไม่ใช่ราคาของมันแต่คือความสุขที่มันมอบให้คุณทุกครั้งที่ใช้มัน 3. ทำอะไรที่อยากลองแต่ไม่เคยกล้าอยากเรียนวาดภาพสมัครเรียนเลยอยากเล่นกีตาร์เริ่มวันละ15 นาทีอยากไปเรียนเต้นรำกับเพื่อนวัยเดียวกันลงชื่อไปเลยหรือแม้แต่การไปกินข้าวคนเดียวในร้านหรูที่ไม่เคยกล้าเข้าถ้าคุณรอความกล้าให้ครบ 100% คุณจะไม่ได้เริ่มอะไรเลยตลอดชีวิตจำไว้ว่าความสุขบางอย่างต้องเริ่มต้นจากการกล้าให้รางวัลตัวเอง 4. ใช้เวลากับตัวเองอย่างสงบการให้รางวัลตัวเองไม่ได้แปลว่าต้องออกไปไหนเสมอไปบางครั้งแค่การได้นั่งเงียบๆฟังเพลงยุค 70 ที่เคยเต้นกับแฟนอ่านหนังสือเล่มเก่าที่เคยรักหรือจิบชาร้อนริมหน้าต่างยามฝนตกก็เป็นรางวัลที่ล้ำค่ามากแล้วเพราะในวัยนี้เราไม่ได้ต้องการเสียงปรบมือแต่ต้องการเสียงหัวใจเราที่บอกว่าวันนี้ฉันมีความสุขนะ 5. เลือกความสุขอย่างมีสติไม่ใช่การซื้อทุกอย่างที่อยากได้หรือทำตามใจตลอดเวลาแต่คือการเลือกทำสิ่งที่เติมเต็มชีวิตโดยไม่เบียดเบียนอนาคตและคนรอบข้างเช่นอยากได้จักรยานเพื่อปั่นเล่นในหมู่บ้านอาจเลือกแบบธรรมดาที่เบาและปลอดภัยอยากไปเที่ยวอาจวางแผนล่วงหน้าให้คุ้มค่าและสบายใจรางวัลที่ดีคือรางวัลที่ทำให้ยิ้มได้โดยไม่ทำให้วันพรุ่งนี้เป็นภาระการให้รางวัลตัวเองคือการยอมรับว่าชีวิตที่ผ่านมาเราได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้วมันคือการหันมารักตัวเองโดยไม่ต้องรู้สึกผิดคือการยิ้มให้กับกระจกทุกเช้าแล้วพูดกับตัวเองว่าเธอเก่งมากเธอมีคุณค่าและวันนี้เธอสมควรได้รับความสุขเพราะในทุกวันข้างหน้าแม้ไม่มีใครบอกคุณว่าคุณสำคัญแต่คุณจะรู้ในใจเสมอว่าแค่คุณมีความสุขโลกใบนี้ก็ได้รับของขวัญแล้วเช่นกัน 6. สุขภาพกายใจคือสมบัติในวัย 60 บวกสุขภาพไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายที่แข็งแรงอีกต่อไปแต่มันคือการดูแลทั้งร่างกายและจิตใจอย่างลึกซึ้งเพราะเมื่อเราใช้ชีวิตมานานพอสิ่งที่มีค่าที่สุดไม่ใช่สิ่งของหรือเงินทองแต่คือการตื่นขึ้นมาในทุกวันอย่างเบาสบายและหัวใจที่ยังอยากใช้ชีวิต 6.1 ฟังเสียงของร่างกายให้มากกว่าเสียงของโลกในวัยนี้ร่างกายเปลี่ยนแปลงเร็วและเราจะรู้ได้ชัดเจนว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่เช่นเคยกินของหวานแล้วแน่นท้องเคยอดนอนแล้วเหนื่อยทั้งวันสิ่งที่ควรทำไม่ใช่การฝืนแต่คือการเคารพสัญญาณจากภายในหากร่างกายบอกว่าอยากพักก็พักหากรู้สึกว่าน้ำตาลสูงก็งดของหวานหากเจ็บขาก็เปลี่ยนจากวิ่งเป็นเดินเบาๆการดูแลสุขภาพในวัยนี้คือการรู้จักฟังไม่ใช่ฝืนให้เหมือนเดิม 6.2 ออกกำลังกายแบบที่ใจรักไม่ใช่แบบที่ฝืนทำออกกำลังกายในวัย 60 บวกไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปยกเวทหรือวิ่งมาราธอนแต่คือการเคลื่อนไหวอย่างมีความสุขเช่นเดินรอบบ้านฟังเสียงนกรำมวยจีนกับเพื่อนๆในสวนสาธารณะโยคะเบาๆหน้าโทรทัศน์เต้นรำช้าๆกับเพลงที่เคยฮิตในยุควัยรุ่นสุขภาพที่ดีไม่ใช่แค่ไม่มีโรคแต่คือมีความสุขระหว่างที่ใช้ร่างกายแค่เราได้เคลื่อนไหวทุกวันเลือกอาหารที่ดีและหัวเราะบ้างเท่านี้ก็เป็นการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดแล้ว
6.3 ตรวจสุขภาพไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะเราอยากอยู่ให้ได้นานขึ้นอย่างมีคุณภาพหลายคนกลัวโรงพยาบาลกลัวหมอกลัวรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรแต่ในความเป็นจริงการตรวจสุขภาพประจำปีคือการให้ของขวัญกับอนาคตของเราเองลองมองมุมกลับว่าถ้ารู้เร็วเราก็ป้องกันเร็วดูแลทันและมีโอกาสอยู่กับครอบครัวได้นานขึ้นอย่ารอให้เจ็บแล้วค่อยดูแลจงดูแลก่อนที่จะต้องไปรักษา 6.4 ใจที่เบาคือยาที่ดีที่สุดบางครั้งร่างกายไม่ได้ป่วยแต่ใจต่างหากที่ป่วยก่อนความเหงาความรู้สึกไร้ค่าความรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระสิ่งเหล่านี้สะสมและกัดกินหัวใจช้าๆโดยที่เราไม่รู้ตัวสิ่งที่ช่วยเยียวยาใจได้ดีคือการยอมรับตัวเองว่าแค่มีชีวิตอยู่ก็มีคุณค่าแล้วการพูดคุยกับเพื่อนคนในครอบครัวหรือคนในวัยเดียวกันการให้อภัยตัวเองกับอดีตที่แก้ไขไม่ได้การทำบางอย่างให้คนอื่นเช่นสอนเด็กอ่านนิทานให้หลานทำของเล็กๆแจกเพื่อนบ้านสุขภาพจิตที่ดีไม่ได้แปลว่าไม่ทุกข์แต่แปลว่าเรายิ้มได้แม้ในวันที่มีน้ำตา 6.5 พื้นที่เล็กๆของความสงบในแต่ละวันควรมีช่วงเวลาสั้นๆที่ได้อยู่กับตัวเองอย่างสงบอาจเป็นการนั่งสมาธิ10 นาทีหลับตาเงียบๆฟังเสียงลมหายใจหรืออาจเป็นช่วงที่นั่งอ่านหนังสือวาดภาพหรือเขียนบันทึกส่วนตัวจิตใจของคนเราต้องการเวลารีเซ็ตไม่แพ้เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ตัวเองได้หยุดคิดหยุดวิ่งแล้วคุณจะพบว่าสุขภาพใจเริ่มดีขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งยาใดๆสุขภาพคือสมบัติและในวัยนี้การรักษาสมบัตินั้นไม่ได้ยากไม่ต้องใช้เงินเยอะไม่ต้องทำอะไรใหญ่โตขอแค่เราตั้งใจใช้ชีวิตอย่างเบาใจเคารพร่างกายที่มีและยิ้มให้กับความธรรมดาของวันธรรมดานั่นแหละคือการมีสุขภาพดีในแบบของวัย60 บวกทุกวันคือของขวัญที่เราเลือกได้เมื่อชีวิตมาถึงวัย60หลายคนเผลอมองตัวเองผ่านเลนส์ของอดีตผ่านคำว่าเคยเป็นผู้บริหารเคยเป็นแม่เคยเป็นคนเก่งเคยเป็นที่พึ่งของใครหลายคนแต่ความจริงคือเรายังเป็นทุกสิ่งนั้นอยู่เพียงแต่เปลี่ยนเวทีเปลี่ยนจังหวะและเปลี่ยนความหมาย60 ปีคือช่วงเวลาที่โลกเริ่มเงียบลงแต่หัวใจเราเริ่มดังขึ้นเสียงของตัวตนที่แท้จริงเสียงของความฝันที่เคยเงียบไว้เสียงของความสุขเรียบง่ายที่เคยมองข้ามมันเริ่มกลับมาให้เราได้รู้สึกอีกครั้งอย่างแท้จริงวัยนี้ไม่ใช่การนับถอยหลังแต่เป็นของขวัญแห่งการเลือกเราเลือกได้ว่าเช้านี้จะลุกขึ้นมาทำอะไรดีๆจะยิ้มให้ใครจะโทรหาใครจะพูดคำว่ารักกับใครหรือจะปล่อยเสียงหัวเราะของตัวเองออกมาอีกครั้งเรามีคุณค่าแม้ไม่ต้องทำงานเรามีความหมายแม้โลกจะไม่เรียกชื่อเราดังเหมือนเมื่อก่อนเราเปลี่ยนชีวิตคนอื่นได้แม้จะอยู่แค่บ้านเล็กๆใต้เงาไม้หน้าบ้านเพราะทุกประสบการณ์ที่เราสะสมมาไม่ได้จบลงเมื่อเกษียณแต่มันเพิ่งเริ่มมีพลังเมื่อนำมาแบ่งปันบางทีคนที่อยู่ข้างๆเราอาจไม่ได้ต้องการความเก่งของเราแล้วแต่เขาอาจแค่ต้องการคนที่ฟังอย่างเข้าใจคนที่ยิ้มอย่างอบอุ่นและคนที่ใช้ชีวิตให้เห็นว่าความสุขที่แท้จริงมันหน้าตายังไงจงตื่นขึ้นมาในทุกวันด้วยใจที่ยังมีไฟจงใช้ทุกวันเหมือนมันคือวันสุดท้ายของความเศร้าและวันแรกของความหวังใหม่และจงจำไว้ว่าอายุ60ไม่ใช่ปลายทางของชีวิตแต่คือจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่สุขงอมที่สุดทุกวันยังมีค่าเสมอเพราะคนอย่างคุณยังมีค่ากับโลกใบนี้เสมอถ้าคุณชอบบทความนี้ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ